หลวงพ่อจะไม่อยู่หลายวันนะตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์หน้าเลยเสาร์อาทิตย์หน้าไม่ได้เทศที่นี่ไปเทศมาเลเซียพวกเราเลยไม่ได้มาฟังเทศที่นี่นะที่จริงธรรมะที่หลวงพ่อสอนให้นะมันมากพอครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลายองค์นะท่านก็พูดบอกลูกศิษย์ท่านว่าฟังที่หลวงพ่อสอนนะมันพอแล้วครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆที่สอนกันมามันก็อยู่ในขอบเขตที่หลวงพ่อพูดนี่แหละแนวทางการปฏิบัติมันก็ไม่นอกเหนือจากเรื่องของสมถะวิปัสสนาที่หลวงพ่อบอกให้นะมันเกินพอสำหรับคนคนหนึ่งนะมันมากพอเกินนะแต่ทำไมสอนไม่หลากหลายนะพวกเรามาเรียนกันเยอะจริตนิสัยแต่ละคนนะแตกต่างกันธรรมะที่เหมาะกับแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันอย่างบางคนนะชอบต้องทำสมาธิก่อนจิตต้องทรงฌานถ้าไม่ได้ทรงฌานก่อนแล้วรู้สึกไม่สบายใจบางคนก็คิดอย่างนั้นนะว่าต้องเข้าฌานให้ได้ก่อนถึงจะปฏิบัติต่อได้บารมีทางทำฌานมันไม่ได้สะสมมาของเราอย่างนี้ต้องข้ามภพข้ามชาตินะสะสมกันนานกว่าจะทำสมาธิเข้าฌานได้ไม่ใช่มานั่งกันแป๊บๆแล้วก็ได้ใช้เวลาหรือการเจริญปัญญาอย่างเงี้ยบางคนเจริญได้เร็วบางคนได้ช้ามันสะสมมาไม่เหมือนกันนะนี่ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็มีความหลากหลายคนไหนเขาชอบทำสมาธินะใจมันชอบไปนิ่งๆเฉยๆอยู่อะไรท่านก็บอกให้ทำสมาธิไปแต่ต้องเป็นสมาธิที่ถูกนะส่วนใหญ่ที่ทำสมาธิกันนะมันทำมิจฉาสมาธินะไม่ใช่เป็นสัมมาสมาธิหรอกแล้วส่วนใหญ่ก็แยกไม่ออกว่ามิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิมันแตกต่างกันยังไงคิดแต่ว่าสมาธิต้องสงบแล้วก็น้อมใจให้สงบนะตรงนั้นนะถ้าสติปัญญาไม่พอไม่เห็นนะตรงที่น้อมเข้าไปให้นิ่งๆสงบนะโมหะมันแทรกสมาธิที่มีโมหะแทรกเนี่ยมันเป็นมิจฉาสมาธิไม่มีสติไม่มีปัญญาและส่วนใหญ่ที่ทำสมาธิก็คือทำโมหะสมาธินี่แหละคำว่าโมหะสมาธิเป็นคำที่ครูบาอาจารย์ทางวัดป่าสมัยก่อนท่านพูดกันงั้นไม่ใช่สมาธิแล้วดีวิเศษนะสมาธิที่ถูกถึงจะดีสมาธิที่ไม่มีสติไม่มีปัญญากำกับนั้นใช้ไม่ได้เป็นตัวถ่วงความเจริญด้วยซ้ำไปเนี่ยบางคนเขาเคยฝึกสมาธิมาดีพอเริ่มต้นเขาก็อยากนั่งสมาธิเขาไปนั่งสมาธิจิตรวมลงไปสงบนะจิตก็เกิดนิมิตเห็นร่างกายตัวเองนอนอยู่ร่างกายตายไม่หายใจแล้วธาตุลมดับแล้วตัวก็ค่อยๆเย็นธาตุไฟดับนะแล้วตัวก็แตกพองน้ำเลือดน้ำหนองก็ไหลออกมาเนี่ยธาตุน้ำมันแยกออกไปแล้วสุดท้ายก็เหลือแต่ซากแห้งๆเป็นธาตุดินเนี่ยนั่งสมาธิไปบางทีเห็นอย่างนี้นะเป็นนิมิตนะไม่ใช่วิปัสสนาแต่ว่านิมิตอย่างนี้เกิดแล้วมันข่มราคะได้เด็ดขาดดีนักหนาไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าไม่มีสตินั่งไปเห็นตัวเองตายเน่าขึ้นมาเนี่ยตกใจกลัว
บางทีสติแตกสมาธิแตกสลายแล้วเป็นบ้าไปเลยเห็นไปภาวนาแล้วก็รู้สึกน่ากลัวแล้วเกิดสยดสยองอะไรเนี่ยไม่มีสติไม่มีปัญญากำกับไม่รู้ว่านี่มันแค่นิมิตเท่านั้นเองนี่คนที่เขาสร้างบารมีทำสมาธิที่ถูกต้องมาเขานั่งสมาธิแป๊บๆนะจิตเขาก็รวมตั้งมั่นเป็นหนึ่งขึ้นมานี่พอออกจากสมาธิมาเนี่ยจิตมันติดในความสงบมันไม่ยอมเดินปัญญาครูอาจารย์ก็จะกระตุ้นบอกให้หัดดูร่างกายไว้ทำไมเข้าสมาธิพอออกมาแล้วให้ดูกายเพราะว่าเวลาเราทรงสมาธิจริงๆนะจิตเข้าอัปปนาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยจิตยังสงบยังนิ่งอยู่อีกหลายวันนะเพราะงั้นจะไปดูจิตนะมันจะนิ่งๆว่างๆไม่มีอะไรให้ดูหรอกเหมือนเวลาจิตออกจากสมาธิมาเนี่ยครูบาอาจารย์จะสอนให้ดูกายเพราะร่างกายยังไงมันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงให้ดูจิตมันดูเหมือนเที่ยงสบายอยู่งั้นนะยิ่งถ้าทำสมาธิทุกวันนะก็เลยรู้สึกจิตนี่เที่ยงสบายมีความสุขต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อยๆมันไม่ยอมเดินปัญญาหลวงปู่มั่นท่านถึงสอนบอกทำสมาธิมากเนิ่นช้าทำสมาธิมากเนิ่นช้าให้ทำสมาธิพอให้จิตตั้งมั่นพอให้จิตมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็มาเดินปัญญาเดินปัญญาเนี่ยท่านแนะนำว่าถ้าออกจากสมาธิให้ดูกายไว้เลยให้ดูร่างกายอย่างหลวงพ่อพุธท่านก็เคยสอนนะบอกว่าเวลาเราเข้าสมาธิเนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ยนะให้รู้สึกเลยร่างกายหายใจออกหรือร่างกายหายใจเข้ารู้สึกมันตอนนี้เลยแล้วเวลาจะนอนนะก็นอนรู้ไปหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้จนหลับไปตอนหายใจออกหายใจเข้าเนี่ยรู้นะแล้วจิตมันว่างความรับรู้แล้วตอนที่ตื่นนะขึ้นมานะหายใจออกอยู่หรือหายใจเข้าอยู่อะไรนี้ให้รู้เวลาทำสมาธิก็เหมือนกันถ้าฝึกคอยรู้สึกร่างกายนะเวลาจิตรวมลงไปนะหายใจอยู่ลมหายใจมันหยุดนะตอนที่จิตมันจะรวมเข้าสมาธินะลมมันหยุดเลยนะมันจะหยุดแล้วเวลามันออกจากสมาธินะจิตมันถอนขึ้นมาจิตถอนขึ้นมาทีแรกเนี่ยยังไม่มีร่างกายไม่รู้สึกนะมันจะรู้สึกความรู้สึกที่นามธรรมก่อนนะความรู้สึกมันผุดขึ้นมาหรือความคิดมันผุดขึ้นมาแล้วความรับรู้เนี่ยขยายออกไปอีกช็อตหนึ่งกระทบร่างกายจะรู้สึกมีร่างกายขึ้นมาเนี่ยถ้าสติเราเร็วอย่างนี้นะดูอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่พอออกจากสมาธิเนี่ยจิตจะนิ่งๆว่างๆจิตนิ่งๆว่างๆจะให้เดินปัญญาด้วยการดูจิตเดินไม่ได้เพราะจิตมันดูเที่ยงมันหลอกเรานะมันดูเที่ยงมันดูมีแต่ความสุขมันดูเหมือนบังคับได้เห็นไหมกลายเป็นนิจจังสุขขังอัตตาเพราะฉะนั้นท่านสอนมาดูกายอย่างพอจิตเราถอนจากสมาธิเนี่ยนาทีทองนะครูบาอาจารย์ท่านบอกตรงนี้เป็นนาทีทองเลยพอจิตออกจากสมาธิเนี่ยให้ดูกายเข้าไปเลยจิตที่ทรงสมาธิเนี่ยพอมาดูกายปุ๊บนะมันจะเห็นนะกายกับจิตนั่นคนละอันกันขันธ์มันจะแยกทันทีเลยแล้วมันจะเห็นว่าร่างกายมันทำงานไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตเป็นแค่คนเห็นเนี่ยมันเดินปัญญาอย่างนี้นี่บางคนเข้าฌานไม่ได้จะมาออกจากฌานแล้วมาดูกายมันทำไม่ได้อะเพราะมันเข้าฌานไม่ได้จะมาฝึกเข้าฌานนะฝึกกันหลายชาตินะไม่ใช่ฝึกกันชาติเดียวเราจะเข้าได้เมื่อทำไม่ได้เราก็ต้องใช้กรรมฐานที่เหมาะกับพวกสมาธิสั้นสมาธิสั้นคือสมาธิทีละขณะคณิกะสมาธิเราต้องพัฒนาคณิกะสมาธิขึ้นมาให้ได้วิธีก็คือใช้สติรู้เท่าทันจิตใจตนเองไปใช้สติรู้เท่าทันใจตัวเองเริ่มต้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่เราถนัดใครถนัดพุทโธก็พุทโธใครถนัดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ทำ
ใครถนัดหายใจอย่างเดียวก็ทำใครดูท้องพองยุบก็ทำไปใครถนัดทำจังหวะขยับไม้ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ทำไปใครถนัดท่องน้ำม้าพาท่าอะไรก็ทำไปทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งมันไม่ดีมันไม่เลวมากกว่ากันหรอกมันอยู่ที่ว่าใจเราชอบอันไหนถ้าใจเราชอบกรรมฐานแบบไหนเวลาทำไปนะใจมันก็สงบง่ายถ้าใจเราไม่ชอบนะทำแล้วมันยิ่งวุ่นวายอย่างหลวงตามหาบัวนะท่านบอกหลวงพ่อว่าเฮ้ยต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้นะพอท่านบอกอย่างนี้นะหลวงพ่อมาบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธนะใจไม่ชอบรำคาญนะมานั่งนึกพุทโธพุทโธเรื่อยๆใจไม่ชอบเนี่ยมันไม่ถูกจริตนะหลวงพ่อก็มาทำกรรมฐานที่ตัวเองถนัดนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเสร็จแล้วพุทโธหายไปเหลือแต่ลมหายไปเหลือแต่แสงแล้ววางจากแสงนะจิตก็เข้ามาอยู่ที่จิตอย่างเงี้ยไปออกไปแนวนี้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกนี้ถ้าเราทำสมาธิอะไรไม่ได้เยอะนะทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดนะต้องเอาที่ตัวเองถนัดนะไม่ต้องไปเรียนแบบคนอื่นเอาอย่างคนอื่นเขามันเหมาะกับเขามันไม่ได้เหมาะกับเราแต่ถามว่ากรรมฐานที่เหมาะกับคนอื่นนั้นดีหรือเลวไม่ดีไม่เลวกว่ากันนะกรรมฐานอะไรก็เหมือนกันแหละมันเป็นแค่เหยื่อล่อจิตนะเป็นเหยื่อตกปลาเท่านั้นเองปลาตัวนี้ชอบกินเหยื่ออย่างนี้ปลาตัวนี้ชอบกินเหยื่ออย่างนี้อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแต่ถามว่าเหยื่อชนิดไหนดีกว่าชนิดไหนไม่มีชนิดไหนดีกว่าชนิดไหนมันแล้วแต่ว่าเราจะตกปลาชนิดไหนเพราะฉะนั้นดูทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดทำแล้วสบายใจก็ทำอันนั้นไปแต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เมื่อทำกรรมฐานแล้วนะอย่าน้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วสงบนิ่งอยู่เฉยๆอันนั้นเป็นสมาธิที่ให้จิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวถามว่าดีไหมดีแต่ไม่เดินปัญญาแน่นอนเป็นอารัมมณูปนิชฌานจิตสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวเพ่งอยู่ที่ตัวอารมณ์เราต้องปรับใหม่ทำกรรมฐานอันเดิมนั่นแหละแต่แทนที่จะน้อมจิตเข้าไปหาอารมณ์กรรมฐานแล้วให้จิตมันนิ่งเปลี่ยนมาเป็นทำกรรมฐานไปแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไปอย่างหลวงพ่อถนัดนะหายใจเข้าพูดหายใจออกโทอย่างเงี้ยทำไปจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นนะไม่ยอมหายใจเข้าพูดออกโทไม่ดูละตัวนี้ก็มีสติรู้ทันว่าจิตหลงไปแล้วจิตหลงก็คือจิตมันลืมอารมณ์กรรมฐานไปแล้วก็รู้ทันมันนะถ้าทำกรรมฐานต่อไปเดี๋ยวหลงอีกรู้อีกหลงอีกรู้อีกต่อไปนะจิตขยับนิดเดียวสติมันระลึกได้เองเพราะจิตนะจิตมันจำสภาวะของความหลงได้แม่นการที่จิตจำสภาวะได้แม่นนะเรียกว่ามีถิระสัญญาถิระคือคำว่าเสถียรนั่นแหละสถิระเสถียรหมายถึงดูได้อย่างมั่นคงแม่นยำถ้าจิตมันเห็นเราทำกรรมฐานจิตหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ในที่สุดจิตจำสภาวะหลงได้แม่นพอความหลงเกิดปุ๊บสติจะเกิดเองเลยนะสติก็เป็นอนัตตาสั่งให้เกิดไม่ได้ต้องทำเหตุของสตินะคือการที่คอยตามรู้ตามเห็นสภาวะหรือกรรมฐานของเรารู้จิตใจของเราเนี่ยตามรู้ตามเห็นเนืองๆพอจิตมันจำสภาวะได้แม่นแล้วเนี่ยสติจะเกิดเองนะต้องจำสภาวะนะแต่ไม่ใช่ไปนั่งจำเอาเองต้องปฏิบัติเนืองๆดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอย่างหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกเนี้ยจนอัตโนมัติเลยพอลืมการรู้สึกลมหายใจนะจิตมันจะนึกได้เฮ้ยนี่ลืมแล้วนะพอรู้ว่ามันลืมแล้วก็กลับมาหายใจใหม่นะกลับมารู้สึกใหม่เพราะฉะนั้นการที่เราทำกรรมฐานไปเนืองๆนะทำบ่อยๆทำเนืองๆจิตมันจำสภาวะได้แม่นแล้วสติจะเกิดเองสั่งให้เกิดไม่ได้นะแต่ต้องหัดดูสภาวะเนืองๆเมื่อในสติปัฏฐานนะจะมีคำนี้อยู่นะให้ดูเนืองๆนะให้รู้กายในกายเนืองๆให้รู้เวทนาในเวทนาเนืองๆให้รู้จิตในจิตเนืองๆให้รู้ธรรมในธรรมเนืองๆรู้เนืองๆรู้ให้บ่อยๆนะรู้บ่อยๆแต่ไม่ใช่เพ่งจ้องเอาไว้นะ
ถ้าเพ่งจ้องไม่ได้ใช้คำว่าให้รู้บ่อยๆให้รู้เนืองๆนะเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานนะแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตหลงไปแล้วรู้หลงไปจากอารมณ์กรรมฐานก็รู้จิตถลำลงไปเพ่งกรรมฐานก็รู้เห็นไหมรู้อะไรรู้จิตการที่เราทำกรรมฐานแล้วเราคอยรู้จิตนั่นนะเรียกว่าจิตสิกขาจิตสิกขาจะทำให้เราได้สัมมาสมาธิได้สมาธิที่ถูกต้องเห็นไหมจิตสิกขาเนี่ยเกิดจากการที่เรามีสติรู้เท่าทันจิตตนเองทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงไปคิดแล้วรู้จิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานแล้วรู้รวมความแล้วต่อไปไม่ว่าจิตจะเคลื่อนไปทางไหนนะจะเคลื่อนไปคิดหรือเคลื่อนไปเพ่งสติจะเกิดเองเนี่ยพอเราหัดรู้เนืองๆซึ่งจิตใจของตนเองเนี่ยรู้จิตใจตนเองเนืองๆนะนี่เรียกว่าเราฝึกอธิจิตอยู่แล้วต่อไปพอจิตเราขยับขยื่นเนี่ยสติจะเกิดเองจะเห็นโดยที่ไม่ได้เจตนาจะเห็นถ้าเจตนาจะเห็นยังใช้ไม่ได้นะต้องเห็นโดยที่ไม่ได้เจตนาถ้ายังต้องจงใจเห็นต้องพยายามเห็นอะไรเนี่ยโอ้ยเป็นกุศลที่อ่อนแอมากนะกุศลที่มีกำลังกล้าเนี่ยมีสติเกิดอัตโนมัตินี่สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นสภาวะเนืองๆเห็นบ่อยๆต้องฝึกนะที่หลวงพ่อทำก็ทำมาแบบนี้แหละทีแรกก็ฝึกหายใจไปทีแรกก็ทำผิดนะหายใจไปแล้วมุ่งไปที่ความสงบจิตมันสว่างไสวลมระงับไปนะเราไปมองไปในแสงคราวนี้อยากรู้อยากเห็นอะไรนะมันออกรู้ออกเห็นนะหูก็ไวยุคโน้นนะคนคิดก็ได้ยินนะผีคิดก็ได้ยินนะจนรำคาญเราจะนั่งสมาธิได้ยินเสียงนะเป็นศัตรูของปฐมฌานนี่พอนั่งไปเราก็ได้ยินอยู่เรื่อยนะมันได้ยินตรงอุปจาระยังไม่เข้าถึงฌานอ่ะเพราะฉะนั้นมันกวนอ่ะหลวงพ่อก็ทนไม่ไหวนะไปขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศบอกหลวงปู่ผมจะทำไงดีมันได้ยินมันทั้งเห็นทั้งได้ยินนะรำคาญเต็มทีแล้วบอกหลวงปู่ก็ยิ้มหวานบอกว่ามันยังไม่แก่กล้าพอถ้าแก่กล้าพอมันตัดได้จะได้ยินหรือจะไม่ได้ยินนะมันตัดได้ตอนได้ยินท่านตอบนะว่าต้องแก่กล้าพอนะไม่ไหวแล้วว่ะเมื่อไหร่มันจะแก่กล้านะเวียนหัวจะตายแล้วไม่เอาแล้วก็ทำสมาธินะทำสมาธิไปจิตรวมนะถอยออกมาอธิษฐานต่อไปนี้ขอให้ไม่ได้ยินเพราะเสียงนี้มันกวนขอไม่ได้ยินแล้วก็เข้าสมาธิเข้าไปใหม่ถอยออกมาอีกอธิษฐานอย่างเงี้ยซ้ำเข้าออกเงี้ยนะจนถึงวันนี้ไม่ได้ยินแล้วนะไม่ต้องกลัวนะเวลาพวกเราคิดลามกผู้หญิงคิดลามกมากกว่าผู้ชายนะเนี่ยตามสถิติที่เคยเห็นมาก่อนนะผู้หญิงชอบคิดเรื่องโป๊นะไม่ใช่ไม่คิดนะผู้ชายมันไม่คิดหรอกมันทำเลยนะมันชั่วกว่ากันอยู่ขั้นหนึ่งนะเนี่ยรำคาญนะเลยไม่เอาแล้วไม่เอานะอธิษฐานตัดทิ้งไปเลยแล้วตอนยังเป็นโยมอยู่มันก็ชอบออกรู้ออกเห็นโน่นนี่นะตอนมาบวชเนี่ยทิ้งเลยไม่เอาแล้วเลยจะมาปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะหลวงพ่อทิ้งพวกนี้หมดเลยนะใจเด่นไหมใครๆเขาอยากได้เราไม่เอาเราอยากพ้นทุกข์ไปรู้โน้นรู้นี่รู้แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้จริงหรือเปล่ารู้อดีตรู้อนาคตรู้คนที่ตายแล้วไปอยู่ไหนอะไรพิสูจน์อะไรไม่ได้อะของที่กำกวมไม่เอานะคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเรื่องอริยสัจยังไม่มีคำว่ากำกวมแน่นอนตายตัวอย่างถ้าเรามีตัณหาเมื่อไหร่ความทุกข์เกิดทันทีนะเพราะตัณหาเป็นตัวสมุทัยสิ่งที่ตามมาคือทุกข์นะไม่มีทางดิ้นเป็นอย่างอื่นเลยนะนั้นอะไรที่มันกำกวมนะ
ก็ไปสนใจมันถามว่ามันมีไหมมีผีมีไหมมีเทวดามีไหมมีเปรตมีไหมมีพระเป็นเปรตยังมีเลยนะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะการที่ไปเห็นเทวดาเห็นผีเห็นชาตินี้เห็นชาติหน้าอะไรนะไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องเห็นอะไรเห็นไตรลักษณ์ของรูปของนามนะอันนี้ถึงจะพาเราพ้นทุกข์ได้จริงนะถ้าเห็นอย่างอื่นเห็นอดีตเห็นอนาคตเชื่อไม่ได้นะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยเมื่อก่อนมันมีโยมคู่หนึ่งนะผู้หญิงคนผู้ชายคนมาเรียนกรรมฐานนั่งด้วยนั่งไม่ได้นั่งติดกันหรอกนะนั่งต่างคนต่างนั่งผู้ชายภาวนาไปอยู่ๆจิตแวบไปที่ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นเมียเราผู้หญิงคนนั้นก็นั่งภาวนาของตัวเองนะจิตแวบมาเฮ้ยไอ้นี่เคยเป็นสามีเราสุดท้ายก็เลยไปอยู่ด้วยกันนะเนี่ยเชื่อนิมิตนะสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราพัวพันอยู่กับโลกเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันพวกนี้ทำให้เราวุ่นวายใจเราจะเสียสมาธินะใจเราต้องเด่นเดียวต้องมุ่งมั่นไปสู่ความพ้นทุกข์เป้าหมายของเราคือความพ้นทุกข์ความดับสนิทแห่งทุกข์ไม่ใช่เพื่อเรื่องอื่นหูทิพตาทิพอะไรนั้นแค่ของแถมนะระลึกชาติได้เจโตปริยญาณเจโตปริยญาณไม่ใช่รู้ว่าเขาคิดเรื่องอะไรนะอันนั้นทิพโสตนะเจโตปริยญาณเนี่ยอย่างรู้จิตของคนอื่นด้วยจิตของเราอย่างจิตเขามีราคะปุ๊บเราไม่ต้องไปดูที่โน่นเลยนะดูที่ตัวเองเนี่ยมันสร้างเหมือนมิลเลอร์สร้างภาพขึ้นมาให้เราเห็นเลยสิ่งเหล่านี้นะไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะไอ้พวกอภิญญา5 ข้อแรกหูทิพตาทิพอิทธิวิธีอะไรเนี่ยไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ตัวที่ทำให้พ้นทุกข์คืออภิญญาตัวที่6การละกิเลสได้ตัวนี้สำคัญที่สุดอันนี้จะละกิเลสได้ก็กิเลสนะมันงอกงามอยู่เพราะความหลงผิดของเรามีความหลงผิดว่านี่คือเราว่ามีเรานะเพราะรักใคร่หวงแหนอะไรมากระทบมันก็ไม่พอใจสิ่งที่มากระทบไม่ดีไม่พอใจอยากได้แต่ความสุขอยากได้แต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายอยากได้แต่สิ่งสัมผัสที่ดีอยากไม่มีสิ่งสัมผัสที่ไม่ดีนะเต็มไปด้วยความอยากแล้วถ้าภาวนาเราจะรู้เลยอยากทีไรทุกทีเพราะงั้นเราต้องฝึกนะฝึกตัวเองหัดเรียนรู้กายหัดเรียนรู้ใจไปเรื่อยๆรู้ด้วยใจธรรมดาฝึกให้ใจหลุดออกจากโลกของความคิดให้ใจมันตื่นขึ้นมาวิธีทำใจให้ตื่นก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันใจตัวเองบ่อยๆใจหลงไปแล้วรู้ใจหลงไปแล้วรู้หลงไปเพ่งก็รู้หลงไปคิดก็รู้อะไรเนี้ยฝึกเรื่อยๆแล้วจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเรียกว่าเรามีสัมมาสติสัมมาสติเป็นสติระลึกรู้รูปนามพอเรามีสติระลึกรู้รูปนามแล้วก็สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นจะเกิดขึ้นอัตโนมัติอย่างเรารู้ว่าจิตไหลไปจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้นะไหลไปคิดก็รู้ไหลไปเพ่งก็รู้เนี่ยฝึกไปเรื่อยในที่สุดจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาตั้งมั่นมันคืออะไรตั้งมั่นคือมันไม่ไหลนะจิตที่ไหลไปไหลมาก็คือจิตที่ไม่ตั้งมั่นนี่ถ้าเราไหลปุ๊บรู้ปั๊บไหลปุ๊บรู้ปั๊บนะต่อไปจิตมันเคยชินที่จะตั้งมั่นจิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคราวนี้เราเดินปัญญาได้แล้วสติระลึกรู้กายก็จะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ก็จะเห็นสุขทุกข์นะก็เป็นไตรลักษณ์สติระลึกรู้ความจำได้ความหมายรู้ก็เห็นความจำได้หมายรู้เป็นไตรลักษณ์สติระลึกรู้กุศลอกุศลที่เกิดขึ้นก็จะเห็นกุศลอกุศลเป็นไตรลักษณ์สุดท้ายให้สติระลึกรู้จิตที่เกิดดับทางทวารทั้ง6จิตเกิดที่ตาเกิดแล้วดับจิตเกิดที่หูเกิดแล้วดับจิตเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายเกิดแล้วดับจิตเกิดที่ใจอย่างจิตไปคิดเนี่ยจิตเกิดที่ใจนะเกิดแล้วก็ดับจิตถลำลงไปเพ่งอะไรเนี่ยเกิดที่ใจ
มันเกิดแล้วก็ดับเนี่ยค่อยๆเรียนนะแล้วจิตมันตั้งมั่นเนี่ยมันจะเห็นขันธ์ห้าแสดงไตรลักษณ์นะเห็นขันธ์ห้าแสดงไตรลักษณ์พอเห็นไปเรื่อยๆจิตยอมรับความจริงร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะอย่างเราภาวนานะจิตรวมลงไปร่างกายขยับเนี้ยเราจะรู้สึกมันไม่ใช่เราแล้วร่างกายไม่ใช่ตัวเรานะหรือเรานั่งอยู่ฝึกไปเรื่อยๆจิตตั้งมั่นอยู่เราเห็นร่างกายนี้มันถูกรู้มันไม่ใช่ตัวเราเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญญาเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราสุขทุกข์ไม่ใช่เราดีชั่วไม่ใช่เรานะสุดท้ายมันจะเข้าไปที่จิตนะจะจิตก็ไม่ใช่เราพวกเราสังเกตไหมพวกเราภาวนาเนี่ยจำนวนมากเลยนะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราแต่ไม่ได้เห็นตลอดหรอกนะเห็นเป็นคราวๆเวลาหลงเมื่อไหร่มันก็เป็นเราขึ้นมาอีกใครเคยเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราบ้างยกมือให้ดูหน่อยสินะใครเคยเห็นว่าจิตไม่ใช่เราบ้างยกมือสิมี3 คน 4 คนต้องมาพิสูจน์อีกทีว่าที่เห็นนั้นเห็นจริงหรือเปล่านะส่วนพวกที่ยกกายเห็นไหมเห็นกายไม่ใช่เรามีเยอะเลยแต่เห็นจิตไม่ใช่เรามีน้อยนะเห็นกายไม่ใช่เราเนี่ยคนนอกศาสนาพุทธก็เห็นได้นะแต่การจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเนี่ยมีแต่คนที่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงเห็นได้อย่างที่เราภาวนาบางทีเราเห็นนะจิตเราตั้งมั่นอยู่ข้างในอย่างเงี้ยเราเห็นทุกอย่างผ่านมาผ่านไปนะรูปไม่ใช่เราเวทนาสัญญาสังขารอะไรไม่ใช่เรานะเห็นเกิดดับไปเรื่อยๆแต่มันมีตัวหนึ่งไอ้ตัวที่เป็นคนรู้อ่ะมันยังเป็นเราอยู่ใครเคยเห็นว่าไอ้ตัวที่เป็นรู้เนี่ยตัวรู้เนี่ยมันเป็นเราบ้างยกมือซิมีไหมเก่งยกใหม่อีกทีหลวงพ่อจะตรวจกันบ้านว่าโกหกหรือเปล่าพอได้อยู่นะเห็นไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารนะไม่ใช่เรานะดูง่ายนะแต่จิตไม่ใช่เราดูยากเพราะเรารักที่สุดก็คือจิตนั่นเองเราคิดว่ามันคือตัวเราอย่างแท้จริงรักถึงขนาดคิดว่าถ้าร่างกายนี้ตายนะจิตดวงนี้จะออกจากร่างไปหาร่างกายใหม่ใครรู้สึกแบบนั้นบ้างมีไหมยกมือซิว่าถ้าร่างกายเราตายแล้วจิตนี้จะออกจากร่างไปหาร่างกายใหม่นะดีที่รู้ว่ารู้สึกแบบนั้นนะแต่มันเป็นความรู้สึกผิดจิตมันเกิดดับตลอดเวลาจิตเกิดที่ตาเกิดแล้วก็ดับจิตเกิดที่หูเกิดแล้วก็ดับตัวนี้เราจะเห็นจิตเกิดดับทางทวารทั้ง6จิตที่เกิดดับทางทวารทั้ง6นะเรียกว่าวิญญาณ6วิญญาณคือความรับรู้อารมณ์ความอย่างรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใครเป็นคนอย่างรู้วิญญาณอย่างรู้หรือจิตนั่นเองจิตกับวิญญาณเนี่ยอันเดียวกันนะแต่เวลาทำงานถ้าทำแบบนี้ในบริบทอย่างนี้เรียกจิตในบริบทอย่างนี้เรียกวิญญาณในบริบทอย่างนี้เรียกว่ามโนคือใจคนรุ่นนี้เอาคำว่ามโนมาใช้มั่วซั่วนะมโนของเรากลายเป็นนั่งคิดเอาเองอะไรเงี้ยไม่ใช่มโนคือธรรมชาติที่รับรู้ธรรมารมณ์ธรรมชาติที่รับรู้ธรรมารมณ์ให้จิตที่รู้ธรรมารมณ์เรียกว่ามโนเราจะเห็นนะร่างกายไม่ใช่เราสุขทุกข์ไม่ใช่เราความจำไม่ใช่เรานะความปรุงดีชั่วโลภโกรธหลงอะไรไม่ใช่เรามันมีเราอยู่คนหนึ่งไอ้เราตัวเนี้ยจะนิ่งๆทื่อๆอยู่พวกนักปฏิบัติเกือบ100 นะถ้าทำมาถูกนะมันจะรู้สึกในนี้มีเราอยู่คนหนึ่งนะแล้วก็ไอ้เราตัวนี้เที่ยงเราตัวนี้คือเราอย่างแท้จริงต้องฝึกอีกนะให้เห็นว่าตัวผู้รู้เองก็เกิดดับนะเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายเนี่ยเห็นจิตนะมันเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละอย่างทางใจเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปคิดอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเกิดดับทางใจจิตผู้รู้เที่ยงไหมไม่เที่ยงจิตผู้หลงเที่ยงไหม
จริงๆไม่มีจิตที่เที่ยงแต่จิตของคนที่ไม่เคยฝึกนะมันจิตหลงเกิดขึ้นแล้วดับจิตดวงใหม่เกิดขึ้นก็คือจิตหลงอีกแล้วอีกดวงหนึ่งที่เกิดต่อมาก็หลงอีกหลงมันเลยรู้สึกว่าจิตเที่ยงเพราะมันหลงตลอดมันเหมือนกันตลอดเลยนะคือมันหลงงั้นพวกที่ภาวนายังไม่ได้แก่นสารจริงๆนะจะรู้สึกว่าจิตเที่ยงในนี้มีจิตเที่ยงไหมใครยังรู้สึกในนี้มีจิตเที่ยงยกมือสิสาธุทั้งห้องเลยจิตไม่เที่ยงอันนี้มุสาแน่นอนนะมุสาคนที่เห็นจิตไม่เที่ยงเนี่ยสติสมาธิต้องดีมากๆเลยนะสัมมาสติต้องว่องไวเห็นจนเห็นจิตมันเกิดดับได้ทางอายตนะนะแล้วสมาธิต้องดีพอไม่งั้นจิตมันจะไหลตาไปเห็นรูปจิตก็ไหลไปอยู่ที่รูปไม่ตั้งมั่นนะแต่ไปตั้งแช่อยู่ที่รูปนะหูได้ยินเสียงจิตไม่ตั้งมั่นจิตไหลไปอยู่ที่เสียงไปตั้งแช่อยู่ที่เสียงนะอย่างนี้ไม่ตั้งมั่นถ้าจิตยังไปนะแล้วจะบอกว่าเห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ยังไม่เห็นหรอกเห็นด้วยการคิดเอาด้วยการเปรียบเทียบเอาแต่ไม่เห็นสภาวะผู้รู้มันดับต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นหรือจิตหลงมันดับต่อหน้าต่อตาเนี่ยต้องฝึกนะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยววันหนึ่งก็เห็นมันไม่ยากเกินความพยายามของมนุษย์หรอกธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะเป็นธรรมะที่พอดีสำหรับมนุษย์นะธรรมะที่ท่านไปสอนเทวดาเป็นอีกแบบหนึ่งท่านสอนเทวดาและท่านสอนอภิธรรมนะแต่ท่านสอนพวกเราเนี่ยท่านสอนตามหลักของพระสูตรเนี่ยมันเป็นสภาวะที่คนธรรมดาอย่างพวกเรานะถ้ารักดีแล้วก็ทำได้นะไม่จำเป็นต้องเรียนอย่างเทวดานะเรียนอย่างเทวดาเนี่ยมันเกินภูมิจิตภูมิธรรมได้แต่ท่องจำเอาไว้แล้วเอาไปสอบเสร็จแล้วก็ลืมนะแล้วพระอรหันต์ส่วนใหญ่เนี่ยนะไม่ได้เรียนอภิธรรมนะพระอรหันต์นะฟังพระพุทธเจ้าเทศน์ก็ฟังพระสูตรนะแต่ในพระสูตรนะบางอันละเอียดเข้าไปถึงอภิธรรมท่านสอนแจกแจงลงไปที่ตัวสภาวะอย่างที่ท่านสอนพระสารีบุตรนะท่านไม่ได้จงใจสอนพระสารีบุตรนะท่านสอนทีฆนขะในทีฆนขะคือในเล็บยาวไม่ยอมตัดเล็บนะเป็นหลานพระสารีบุตรนะจะไปเยี่ยมพระสารีบุตรนะแล้วก็เลยเจอพระเจ้าก็เลยไปอวดวาทะว่าอะไรๆก็ไม่สมควรแก่ข้าพระเจ้าคือจะอวดว่าข้าพระเจ้าไม่ยึดอะไรเลยพระเจ้าเลยบอกถ้างั้นก็อย่ายึดว่าอะไรๆก็ไม่สมควรแก่ตัวเองนี่ก็ยังยึดอยู่เสร็จแล้วพระเจ้าท่านแสดงธรรมนะเรื่องเวทนาเนี่ยผัสสะทำให้มีเวทนานะเวทนานะมันก็ปรุงแต่งต่อไปจนเป็นทุกข์ขึ้นมาท่านพระสารีบุตรนะนั่งพัดพระพุทธเจ้าอยู่นะพระพุทธเจ้าก็พูดกับทีฆนขะสารีบุตรก็ฟังไปพัดไปนะพิจารณาธรรมตามเห็นตามกระแสธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงนะอันนี้เป็นตัวอภิธรรมเลยนะแล้วท่านบรรลุพระอรหันต์นะงั้นในพระสูตรเองนะมีอภิธรรมปนอยู่นะแต่อภิธรรมที่เรามาเรียนกันวุ่นวายยุ่งยากอะไรเนี่ยอันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาทีหลังแจกแจงขึ้นมาบางคัมภีร์ก็แต่งขึ้นพ.ศ. 200 กว่ามีแต่ก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีเพราะว่าที่พระโมคคัลลิบุตรติสสะท่านแต่งสมัยพระเจ้าอโศกอะไรท่านเป็นพระอรหันต์ที่แตกฉานท่านแต่งคัมภีร์คาถาวัตถุอันนี้ก็มารวมอยู่ในพระไตรปิฎกงั้นพระไตรปิฎกเนี่ยเป็น literature ที่ใช้เวลาหลายร้อยปีนะ200 กว่าปีที่ค่อยๆพัฒนาจนมาเป็นรูปร่างอย่างทุกวันนี้แต่พัฒนามาโดยพระอรหันต์อย่าดูถูกพระไตรปิฎกนะตลกมากเลยพระไตรปิฎกเนี่ยสังคายนาครั้งแรก
พระอรหันต์500 องค์ครั้งที่2ที่สังคายนานะพศ100 กว่านะพระอรหันต์700 องค์ครั้งที่3สมัยอโศกพระอรหันต์1,000 องค์นะแล้วที่คัมภีร์คาถาวัตถุแต่งสมัยนี้เพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกเนี่ยนะเป็นผลงานของพระอรหันต์กี่พันองค์2,000 กว่าองค์ใช่ไหม2,200 ว่ะไม่นับพระพุทธเจ้ากับท่านที่ทำสังฆยานารุ่นแรกรุ่นที่ทำ500 องค์เนี่ยอยู่รุ่นแรกสร้างขึ้นมาจากพระอรหันต์เป็นพันองค์นะนี่คนรุ่นนี้ไม่รู้มันอัศจรรย์ยังไงมันเชื่อปุถุชน1 คนแทนที่จะเชื่อพระอรหันต์พันองค์ประหลาดจริงๆน่าอนาถที่สุดเลยนะไม่เชื่อพระไตรปิฎกไปเชื่ออาจารย์1 คนเห็นแล้วสลดสังเวชนะสังเวชน่าสงสารวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเทศจนถึงบทสลดสังเวชแล้วนะน่าสังเวชจริงนะคิดดูเลยนะถ้าเราเรียนใช่ไหมระหว่างการเชื่อพระอรหันต์เป็น1,000 องค์กับเชื่อปุถุชน1 คนมันเชื่อปุถุชน1 คนมันอนาถแค่ไหนโอ้เอาเบอร์ 1ในรูปแบบสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิบริกรรมพุทโธระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวดูเวทนาทางใจเป็นโทสะจริตมีทิฏฐิมานะเยอะรู้สึกว่าทำไมเราชั่วแบบนี้มีเรื่องทุกข์ผุดมากระทบจะรู้สึกแน่นบีบคั้นที่กลางอกจิตดิ้นอยากหนีมีสุขมากระทบจะรู้สึกมีอะไรพุ่งขึ้นมาที่กลางอกและดับไปใจไม่เป็นกลางฟุ้งซ่านขอหลวงพ่อแนะนำกรรมฐานที่เหมาะกับจริตค่ะให้รู้ทันลงไปเลยตรงที่มันไม่เป็นกลางอารมณ์อันนี้มากระทบยินดีรู้ทันอารมณ์นี้มากระทบยินร้ายรู้ทันไปนะคอยรู้ทันยินดียินร้ายไว้เดี๋ยวมันจะผ่านได้เบอร์ 2อย่าไปติดน้อมจิตให้นิ่งอย่างนั้นถอยออกมาว่าไปปฏิบัติตามรูปแบบช่วงพักถ้าไม่ติดงานจะหลบไปภาวนาวันละ 20-30 นาทีใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมระหว่างวันทำงานดูร่างกายเคลื่อนไหวและเดินไปห้องน้ำก่อนนอนนั่งสมาธิ 20-30 นาทีพื้นฐานเป็นโทสะจริตและจิตฟุ้งซ่านปรุงแต่งบ่อยครั้งจากแต่ก่อนไม่เคยเห็นเลยเห็นความร้ายของจิตตอนอยู่กับลูกจะชัดมากที่ภาวนาอยู่ถูกทางไหมคะ ก็ถูกนะทำไปเรื่อยแต่อย่าน้อมจิตให้ไปอยู่ตรงนี้จิตอย่างนี้มันจิตหนีโลกถอยออกมาสิลองถอยออกมาได้ไหมแลบลิ้นสิแลบลิ้นยาวๆคิดถึงนางนาคพระโขนงทำมือยาวๆสิล้วงลูกมะนาวอย่าอยู่อย่างตรงนี้นะจิตเราอย่ามุดเข้าไปอยู่อย่างตะกี้นั้นนั่นมันเป็นจิตของตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่แต่ในถ้ำออกมาอยู่ข้างนอกนี้มากระทบอารมณ์นี้ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่สมถะที่ดีด้วยนะมันเข้าไปสะกดตัวเองให้นิ่งๆอยู่ไม่ดีหรอกทำให้สติเราเสียออกมาอยู่กับโลกเนี้ยแล้วค่อยอ่านใจตัวเองไปพวกขี้โมโหดูจิตง่ายนะเพราะโทสะมันเป็นอารมณ์ที่ดูง่ายที่สุดเลยดูง่ายกว่าราคะที่ยากที่สุดคือโมหะหลงเนี่ยดูยากที่สุดงั้นอย่างใจเราโกรธนะเราดูง่ายแต่อย่าไปน้อมใจเหนือความรู้สึกโกรธอยู่ต่างหางใจลอยอยู่ไม่ดีหรอก
ให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวไว้ตรงนี้ถลำลงเพ่งแล้วนะเบอร์สาม เบอร์ 3ในรูปแบบคอยดูร่างกายหายใจเข้าหายใจออกเพ่งน้อยลงผ่อนคลายมากขึ้นถูกอยากได้สภาวะที่มีความสุขเวลาทำงานเห็นกูเก่งตลอดมีมานะอยากมีตัวตนคอยรู้ทันแต่ห้ามยากเข้าข้างกิเลสตัวเองกูดีที่สุดชีวิตประจำวันคอยรู้สึกที่ร่างกายใจลอยแล้วรู้หลงแล้วรู้คอยสังเกตสภาวะสะสมความเห็นถูกจนเราไม่มีอยู่จริงขอหลวงปู่แนะนำค่ะทำไปนะทำไปสะสมไปเรื่อยๆที่ทำมาดีขึ้นเยอะแล้วล่ะแต่มันยังเป็นเราอยู่นะทำไปอีกทำไปทำมาได้ดีแล้วเบอร์สี่เบอร์4ทำในรูปแบบทุกวันแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งตรงนี้ฟุ้งซ่านนะจิตมันหลงออกไปนะเบอร์หนึ่งอะเห็นไหมกลับมารู้สึกที่กายที่ใจของเราเบอร์สองก็ชอบใจจะเข้าถ้ำที่ล่องเดิมอยู่แล้วถอยออกมาไม่งั้นก็ติดอยู่ตรงนั้นเสียเวลาเนิ่นนานเอาเบอร์สี่ทำในรูปแบบทุกวันโดยการสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างละครึ่งชั่วโมงระหว่างวันดูกายเป็นหลักเห็นจิตเป็นสมาธิบ้างไม่เป็นสมาธิบ้างจิตมีกำลังบ้างไม่มีกำลังบ้างหลงคิดบ้างตอนนี้ดูแลพ่อที่ป่วยอยู่ไม่อยากให้พ่อตายจึงปฏิบัติทุกวันเพื่อให้ผลบุญส่งให้พ่ออยู่กับเรานานๆที่ปฏิบัติมาถูกต้องไหมคะปฏิบัติถูกแต่วางใจไม่ถูกไปอยากให้เขาอยู่นานนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะถ้าเกิดอุปฆาตกรรมเกิดขึ้นนะกรรมที่มันตัดรอนเราขวางไม่อยู่หรอกภาวนานะรักษาใจของเราให้ดีคนมนุษย์นะเราแผ่ส่วนบุญให้เขารับไม่ได้นะพวกที่รับส่วนบุญของเราได้นะพวกเปรตบางอย่างงั้นเวลาเราภาวนาแล้วเราอธิษฐานให้พ่อดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นความดีของเรานะส่วนเขาจะได้รับผลแค่ไหนนะอยู่ที่กรรมของเขาด้วยอยู่ที่สถานะของเขาด้วยบุญไม่ได้ช่วยให้ใครรอดตายหรอกนะบุญกุศลทำให้เราไม่ทุกข์พ่อยังอยู่เราก็มีความปลื้มใจได้ดูแลได้ทำสิ่งที่ดีงามเนี่ยใจเราเป็นบุญใจเรามีความสุขนะไม่กังวลถ้าพ่อจะตายใจเรามีปัญญารู้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมใจเราไม่เศร้าหมองเนี่ยผลของการปฏิบัติจะเป็นอย่างนี้คือถ้าใครช่วยใครได้ให้มันไม่ตายได้เลยนะพระพุทธเจ้าไม่นิพพานหรอกไม่มีใครห้ามความตายได้หรอกแต่ว่าเมื่อความตายของคนที่เรารักมาถึงเนี่ยตั้งสติให้ได้ไม่เศร้าหมองเท่านั้นแหละใจเราเป็นบุญเป็นกุศลนะแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปถ้าเขาไปเกิดในภูมิที่รับได้เขาก็ได้รับด้วยถ้าเกิดไปเป็นเทวดาอย่างเงี้ยเขารับส่วนบุญของเราไม่ได้เขาอนุโมทนาได้เขาก็ได้บุญด้วยบุญนั้นเกิดจากตัวเขาอนุโมทนานะไม่ใช่ตัวเกิดจากที่เรายกให้ในเรื่องบุญเรื่องกรรมมันซับซ้อนงั้นการที่เราทำดีที่สุดแล้วล่ะการที่เราดูแลพ่อทำหน้าที่ของเราอันนั้นดีที่สุดแล้วล่ะส่วนว่าดูแลแล้ว
จะไปได้นานแค่ไหนอะไรนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องวางใจให้ได้ในทุกสถานการณ์นะเบอร์ห้า2-3 เดือนก่อน รู้สึกเบื่อโลก รู้สึกเบื่อออกมาจากกลางอกปัจจุบันเริ่มเป็นกลาง ไม่ยินดีและไม่ยินร้าย รู้สึกเฉยเฉยมาถูกทางหรือไม่ครับ ก็ถูกเลยนะแต่สังเกตนะตอนนี้เราเพ่งอยู่รู้สึกไหมการไม่ยินดีไม่ยินร้ายมีหลายแบบนะอันหนึ่งไม่ยินดียินร้ายเพราะเพ่งเอาไว้อีกอันหนึ่งไม่ยินดียินร้ายเพราะปัญญาเห็นความจริงว่าทุกอย่างไม่มีแก่นสารสาระมาแล้วก็ไปอะไรเงี้ยถ้าอันนี้ดีที่สุดเลยแต่ถ้าไปเพ่งนิ่งๆนะมันข่มใจไว้ไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้ายอันนี้มันอยู่ได้ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาลองถอยจิตออกมาสิถอยจิตออกมาลองออกจากสมาธิสิเข้าสมาธิเก่งมันก็ดีนะแต่ว่าสี่ข้อนะหนึ่งชำนาญในการเข้าสองชำนาญในการทรงอยู่สามชำนาญในการเจริญปัญญาในฌานสี่ชำนาญในการออกยากตัวที่ชำนาญในการออกเนี่ยเราถอยออกมาสิเนี่ยเวลาเจริญปัญญานะอยู่ในโลกธรรมดาอย่างนี้แหละแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจมีสติรู้ทันไปนะแต่ถ้าไปน้อมใจแล้วอย่างนี้มันจะไปติดว่างๆติดสบายอยู่เฉยๆนะเพราะเราไม่ได้ชำนาญในการเจริญปัญญาในฌานงั้นเราเข้าสมาธิพักผ่อนพอให้จิตใจสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงแล้วเนี่ยออกจากสมาธิมาอย่าไปติดมันอย่าไปหลงไหลมันออกมาแล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตมีสติรู้ทันไปเลยนะเรียกว่าเรามาเดินปัญญาเลยจะได้ไม่เนิ่นช้าบุญบารมีเก่าก็มีนะจะได้เดินต่อไปได้อีกเยอะๆเบอร์หกนั่งสมาธิดูลมหายใจสลับกับรู้สึกกายบางครั้งแน่นที่หัวติดเพ่งจิตฟุ้งซ่านไม่เข้าฐานหลงบ่อยทั้งวันระหว่างวันรู้ว่าหลงคิดได้บ้างตอนกลางคืนหลับไปกับจิตที่หลงคิดทุกคืนมีโทสะหงุดหงิดง่ายมีโลภะอยากดีอยากรวยยังไม่แน่ใจว่าตัวเองถนัดแบบไหนรู้สึกว่าไม่พัฒนาที่ทำอยู่ถูกไหมคะทำอยู่มันก็ถูกนะแต่จะให้ถูกยิ่งขึ้นเนี่ยรู้สึกร่างกายบ่อยๆไว้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกอะไรนะรู้สึกที่กายเรื่อยๆนะแล้วจิตจะมีกำลังแล้วมันจะเดินปัญญาได้ถ้าไปดูจิตแล้วมันจะล็อกเข้าไปนิ่งๆนะรู้สึกกายนะเบอร์ 7เอาไว้ก่อนเอาเบอร์ 8เบอร์ 7ไม่มีปัญหาอะไรภาวนาเก่งเบอร์ 8ปฏิบัติโดยนั่งดูกายหายใจเป็นหลักติดปัญหาเดิมๆมาหลายปีจิตเข้าไปแนบหรือแช่ในความสงบแล้วไม่เห็นดูไม่ทันถึงแม้ระวังเริ่มเห็นจิตที่ชอบได้บ้างแต่ก็ยังชอบอยู่ไม่เป็นกลางกับความสงบความสบายใจกราบเรียนถามว่าราคะจริตต้องดูในสมาธิอย่างไรให้ก้าวหน้าต่อไปได้คะในสมาธิดูราคายากนะเพราะคนทำสมาธิส่วนใหญ่มันก็ติดราคานั่นแหละอย่างกระทั่งพระอนาคานะยังติดราคาอยู่เลยออกมาดูกายให้เยอะๆไว้
ดูร่างกายไปร่างกายนี้เป็นปฏิกูณอสุภะไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่เนืองๆร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุที่มาประกอบกันมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกอยู่ตลอดเวลาดูบ่อยๆนะเดี๋ยวมันจะก้าวหน้าขึ้นไปเข้าสมาธิไปสู้กับราคะในสมาธินั่นเวทีของราคะเลยนะสมาธิสนามของมันน่ะไม่ใช่สู้ง่ายนะจิตเรายังอยู่ในกามาวจรเราไม่ต้องไปสู้ราคะในฌานนะเราสู้ราคะข้างนอกเนี้ยตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วจิตพอใจรู้ทันจิตไม่พอใจรู้ทันฝึกไปเรื่อยๆอย่าทิ้งร่างกายถ้าทิ้งร่างกายใจมันจะน้อมเข้าไปนิ่งอยู่ข้างในร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้เอาเบอร์8เบอร์7เอาเบอร์7สวดมนต์ทำความสงบแล้วถอยมาดูจิตที่เกิดดับพร้อมอารมณ์แบบมีเจตนานำแล้วปลดเจตนาออกแต่ยังมีจิตตั้งมั่นแต่เห็นอารมณ์เกิดดับชัดกว่าจิตเกิดดับบางครั้งเห็นแค่จิตกระเพื่อมสักพักทำความสงบใหม่จิตเคยตกภวังค์สักพักแล้วรู้ตัวต้องฝืนออกแต่หายแล้วยังมียินดีในวันจิตเจริญยินร้ายในวันจิตไม่เจริญตัวตนยังมีตอนคิดกูเก่งขอคำแนะนำครับก็เก่งจริงแหละทำต่อไปทำถูกแล้วล่ะนะไม่ต้องแก้อะไรหรอกทำถูกแล้วทำได้ดีแล้วด้วยอนุโมทนานะสู้ไป